คนวันนี้เช้านี้เราก็จะไปเกร็งกันนะคะ แต่เราคงไปไม่ถึงบรูคนะคะสวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เราก็จะไปกันที่เกร็งนะคะอากาศดีมากเมฆหมอกทั้งนั้นเลยเราจะให้ทุกคนดูนี่ค่ะเป็นไงล่ะเมฆนั้นแต่เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ไม่มีฝนนะคะมีแค่ครึ้มๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะไปเลยโป๊ะอะไรที่เราจะต้องทำนะคะก็คือเราจะต้องซื้อเบเกอรี่ไปกินบนรถไฟโอ้ที่นี่ก็จะมีการใช้จักรยานเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็จะมีรถบัสแล้วก็จะมีรถเทมด้วยนะคะแต่คนส่วนใหญ่จะใช้จักรยานติดเซ็นเตอร์ไม่ขอหอกแล้วค่ะเฮ้ยเซนต์ปีเตอร์สวยมากเลยวันนี้อากาศก็ดีด้วยดูท้องฟ้าก่อนเราจะถ่ายรูปสักรูปนึงนะคะเราก็เดินมาเห็นตึกที่เขาทำอันนี้ไว้นะคะทุกคนสวยมากแปลกตาอ๋อมันอยู่รอบเสาเลยนะคะทุกคนสวยระหว่างที่เรารอเข้าชมปราสาทนะคะเราก็มาชมโบสถ์อีกหลังหนึ่งกันต่อเลยค่ะเข้าไปกันเลยนะคะหอที่นี่ก็สวยกันค่ะทุกคนแต่ว่าอาจจะดูมืดนิดนึงโอ้ my god สวยมากจากนั้นก็มาดูมิวเซียมนะคะแต่มีค่าเข้าก็เลยไม่เข้าไปจากนั้นก็เดินมาเจอร้านขายของญี่ปุ่นนะคะน่ารักดีมากเลยค่ะเชื่อละมั้งแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรโอ้โปสการ์ดมีโปสการ์ดน่ารักมากเลยชิปอันนี้เราก็มาเจอโปสเตอร์หนังนะคะที่เป็นของญี่ปุ่นเยอะแยะเลยค่ะน่ารักด้วยแล้วเราก็ชอบด้วยแต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะในทริปนี้ก็คือขนมของญี่ปุ่นค่ะเป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยแค่เรากดโฮมนะทุกคนกดโฮมแล้วเราก็จะดูอะไรเราก็ดูได้เลยเกมดีไซน์แล้วก็คลิกได้เลยนะคะแล้วเราจะไปที่ไหนเพราะเวลามันเปิดเท่าไหร่แล้วเราจะไปเดินขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะคะเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก็เลือก English เนี่ยก็เลือกได้เลยมันมากเลยนะคะตรงนี้มันมีเวลาเข้าด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะและแล้วก็ถึงเวลาที่เราก็ต้องเข้าไปชมปราสาทข้างในนะคะ
โอ้โอเคแล้วได้เข้ามาแล้วโอ้ข้างล่างเป็นน้ำนะคะทุกคนบันไดทางขึ้นนะคะก็จะเล็กนิดนึงนะคะสำหรับเราแล้วก็คือจะลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเล็กมากๆเลยอะแต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะก็หายเหนื่อยค่ะเพราะว่าข้างบนสวยจริงๆค่ะดูค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นต้นที่เขาเอาไว้ให้ทุกคนเขียนบัตรอวยพรนะคะจะใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนี่เป็นการโชว์ของอาวุธสมัยก่อนนะคะที่นักรบเขาจะใช้กันก็มีทั้งเสื้อเกราะนะคะแล้วก็มีดาบนะคะก็สิ่งนี้ก็คือเป็นการจัดแสดงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะต่อไปเราก็จะไปที่ชั้นดาดฟ้ากันนะคะก็คือจะเป็นชั้นบนนะคะก็คือชั้นบนเนี้ยเราจะสามารถมองเห็นวิว360องศาได้นะคะเราก็จะถ่ายรูปจากจุดนี้ได้เยอะมากเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะห้องนี้จะใหญ่โตแล้วก็โอ้อามากเลยนะคะห้องนี้ก็จะเป็นคุกนะคะที่เอาไว้สำหรับขังนักโทษนะคะก็ดูแล้วก็น่ากลัวอยู่เช่นกันนะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะเพื่อเอาไว้สำหรับใช้กับนักโทษก็จะเป็นด้านหลังของปราสาทนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้ไม่มีดอกไม้นะถ้ามีดอกไม้ก็จะสวยกว่านี้นะคะทริปนี้เจนก็ได้รูปมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ชมรูปของเจนด้วยนะคะถูกใจไงก็กดไลค์กดแชร์เจนบ้างนะคะติชมรูปของเจนแล้วก็ติชมคลิปวิดีโอได้นะคะยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ